ประทุมธานีเจ้าเสียงเคาะมือดังๆเกาหลีใต้เจ้าโอ้ขอบคุณเขาไกลอู้ก็เหมือนถูกเราคุณน้องหนึ่งตัวนี้เจ้าเน้อน้องหนึ่งนี่ได้อู้กันสักครั้งเนี่ยเจ้าขอบคุณไปทางผู้รักผู้ใหญ่บ้านเฮาขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะเจ้าในงานนี้แล้วก็เป็นท่านตีได้เชิญสุวรรณปรุงก่อนนะเจ้าเน้อเจ้าพาสูนนะครับก็จะเดินทางมาที่ให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับว่าศิลปะของเปิดมุมมองนะครับเราอยู่ที่เมืองไทยของเราก็สวัสดีครับชื่อยังดงวอนนะครับเป็นของเกาหลีนิ่งเนมก็วอนครับวอนโอเคไอคอยูวอนโอได้โอเคโอเคชัวร์จุดีน้าร์ฮากุอิจิมะต่ออีสังสารังอีรัมพยามเมืองเวียดนามร้องยามก้องวนวนเกียดโมเกียดพระคำเหมือนหมอลำพากันมวงคุณเสียงแกนกลมเจนสอนลออนอีแล้วออนมาเด้อมาต้อยกันก่ออีสานงงานวันนี้นะคะมีพ่อหลวงประดิษฐ์สรรเสริญหมู่สองพ่อหลวงวิชิตอัยลาหมู่9พ่อหลวงก็มีความเป็นกันเองให้กับผมนะครับเชียงรายในวันนี้นะครับการดำเนินงานในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นสิ่งสำคัญที่ในการส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนให้คนในชุมชนมีรายได้จากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีของคนในชุมชนท่านคิดดูว่าความมุ่งมั่นตั้งใจขององค์กรคนนี้ใจที่จะแปลงอย่างนี้ทำไมเธอทำเพื่อใครไม่ใช่เฉพาะประเทศเราอาเซียนก็ยังมี11ประเทศนะครับเรื่องหนึ่งคือเรื่องโรงเรียนนะครับตรงนี้ก็ตะกี้ก็ได้ไปพบทางท่านนายกนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่จะขยายโรงเรียนที่ติดปัญหาอยู่และวันนี้ท่านนายกก็รับปากเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าได้ประโยชน์ตรงจริงแล้วหนึ่งเรื่องนะครับทางโรงเรียนจะได้ทำเป็นเต็มที่รูปแบบพอเสร็จแล้วมันก็สอบไปเรื่องที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยกับเกาหลีนะครับพอได้ทำแล้วโรงเรียนจะได้เดินหน้าต่อไปนะครับณวันนี้จะมีหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนหน่วยงานภาคประชาชนเตรียมตัวที่จะช่วยเหลือแล้วก็บูรณาการร่วมกับทางโรงเรียนผมมองว่าจะได้รอบข้างในเรื่องท่องเที่ยวนะครับทททของเรานะครับเรื่องภาคเกษตรนะครับตรงนี้หลายๆอย่างที่ต้องเอามาเข้ามาช่วยเหลือหมดเลยนะครับทางเชียงรายเพราะว่าตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยเราเงียบไปเยอะนะครับเราควรจะต้องมาบูรณาการร่วมกันแล้วก็ทุกหน่วยงานด้วยนะครับก็ลงมาครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มองไปถึงอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะเปิดประเทศได้เต็มที่แล้วนะครับเราก็จะมีมาที่เชียงรายเรานะครับไทยแลนด์มีอ่ะส้มตำส้มตำแต่ว่าไม่มีกิมจิแต่ว่าที่นี่มีส้มตำเกาหลีไม่มีส้มตำไม่อร่อยไม่อร่อยส้มตำปูปลาปลาด้วยปูปลาด้วยปูปลาด้วย